สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอไอเดียของการใช้งานแบตเตอรี่ประกอบ LFP ลิเธียมฟอสเฟต30 แอมป์12 โวลต์นะครับกับ UPS ตัวนี้ผมสั่ง UPS มาในราคา 300 เป็น UPS มือ 2 ไม่มีแบตเตอรี่นะครับทางร้านเขาทดสอบให้แล้วก็เขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ปกติแต่ไม่มีแบตขายมาด้วยนะคุณต้องมาใส่แบตเองก็เลยคิดว่าจะเอาส่วนที่เป็นแบตเตอรี่ที่ผมมีอยู่มาประกอบใช้งานนะครับผมเอาสายที่เป็นสายแบตเตอรี่เดิมตัวนี้ลากออกมาด้านข้างเนี่ยครับตัวนี้เป็นสายเดิมเลยนะแล้วผมก็มาต่อแจ็คที่เป็น XT60 ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบแบบนี้นะครับไม่ได้มีต่อสายข้างในนะครับดึงออกมาดื้อๆเลยถ้าเกิดคุณต้องการความสวยงามแนะนำ XT60 แบบฝังขันน็อตสวยๆแบบนี้นะครับแต่ผมเอาง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงก็เลยทำแบบนี้เลยหลังจากนั้นผมก็เอาแบตเตอรี่ที่ประกอบก่อนหน้านี้ที่นำเสนอไปเป็นคลิปนะครับผมกะจะโยกย้ายจากโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันเป็นคนละชุดกันเอามาใส่กับ UPS แล้วก็เอามาจ่ายไฟในบ้านนะครับเป็นสำรองไฟอีกทีหนึ่งโดยที่ตัวนี้เป็นสายปกตินะครับขั้วบวกกับขั้วลบผมใส่โวลต์มิเตอร์ด้วยตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วเหลืออยู่ 12.4 นะครับปกติแบต LFP ชุดนี้จะเต็มที่ 14.4 โวลต์นะครับตอนนี้เหลืออยู่ 12.4 ก็ถือว่าไฟค่อนข้างอ่อนนะครับผมจะเอามาต่อกับ UPS ชุดนี้แล้วก็ให้ชาร์จไปสักพักหนึ่งแต่ก็จะมีข้อจำกัดนะเนื่องจากว่าปกติแล้วแบตเตอรี่แอซิดพวกเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 13 โวลต์กว่าเข้าใจว่า 13.8 นะครับพอเราเอาแบตเตอรี่ที่เต็ม 14.4 โวลต์มาใส่กับ UPS ที่ชาร์จเต็ม 13.8 ฉะนั้นเขาจะไม่เต็มสักทีนะครับต้องเข้าใจนะว่าแบตเตอรี่ชุดนี้จะรับไฟจาก UPS มาแบบไม่เต็มนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมคาดหวังแค่ว่าให้แบตเตอรี่เต็มที่ 13.8 โวลต์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆเขาจ่ายไฟลดลงเรื่อยๆสักประมาณ 11.5 โวลต์ระบบก็ตัดก็คาดหวังแค่นี้เพราะว่าแบตเตอรี่ก้อนเนี่ยที่ผมออกแบบนี้มันได้ 30 แอมป์ปกติแบตเตอรี่ภายใน UPS ก็จะประมาณ 6.4 แอมป์หรือ 6 แอมป์นี่แหละครับถ้าใส่มากสุดขนาดช่องใส่ก็ใส่ 7.2 แอมป์ซึ่งน้อยกว่าแบตเตอรี่ที่ผมประกอบอยู่ถึง 4 เท่าตัวนี้ 30 แบตเตอรี่เดิมของ UPS ประมาณ 7.2 นะครับก็ถือว่าสบายๆจาก 13.8 จนไปถึงประมาณ 11.5 อย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้มากกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่แบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มที่ 13.8 แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเขาจ่ายไฟสามารถสำรองไฟที่เขาเขียนเอาไว้นะครับผมประเมินว่าจากเดิมแบตเตอรี่ก้อนที่อยู่ในนี้ประมาณ 6.4 แอมป์เนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับชุดคอมพิวเตอร์ได้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับหมายความว่าก้อนนี้ถ้าเราเอามาใช้แทนแบตเตอรี่ของ US เดิมซึ่งเป็น 6.4 แอมป์เขาก็สามารถที่จะสำรองไฟได้ประมาณ 4 เท่าของเดิมคร่าวๆนะครับ 4 เท่านะเพราะว่าจากเดิมเล้งของตัวนี้แล้วก็ประจุเนี่ยตัวนี้มันน้อยกว่าอยู่แล้วตัวเนี้ยประจุเยอะกว่าถึงแม้ว่าโวลต์ของเขาไม่เต็มจะได้แค่ 13.8 ลดลงมาเลย 11.5 ก็ตีเหมาไปเลยนะครับว่าควรจะได้ประมาณทัก 4 เท่าของเวลาเดิมประมาณนี้อาจจะได้มากกว่าเดิมด้วยนะผมต่อโวลต์มิเตอร์ออกมาเพื่อที่จะให้เห็นภาพเวลาไปวางตั้งจริงเราจะได้เห็นว่าเขาเต็มที่กี่โวลต์แล้วก็ลดลงมาเท่าไหร่แล้วนะครับปกติ UPS เขาก็จะเชื่อมต่อไฟตลอดเวลาอยู่แล้วผมตั้งใจจะเอามาสำรองไฟกรณีไฟตกไฟดับเล็กน้อยเท่านั้นเองด้วยความคาดหวังก็คือสามารถที่จะสำรองไฟได้ประมาณ 20-30 นาทีก็โอเคกำลังวัตต์ไม่สูงมากนะครับใช้กับเราเตอร์ใช้กับคอมพิวเตอร์เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับวิธีเชื่อมต่อก็เราจะเสียบแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับเสียบแบตเตอรี่ทั่วไปก็คือแจ็ค XT60 ผมทำแจ็คเพื่อที่จะให้ถอดประกอบง่ายเพื่อความปลอดภัยนะครับโอเคตอนนี้ไฟของ BMS ก็ติดอยู่นะครับตรงนี้นะปกตินะครับเนี่ยสังเกตดูแล้วเราก็เสียบปลั๊กครับจริงๆตอนนี้เปิดได้แล้วนะแต่แนะนำให้เสียบปลั๊กก่อนนะครับโอเคมีการสับสวิตช์ฟิลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดโอเคถ้าไฟปกติพร้อมซัพพอร์ตก็จะเป็นสีเขียวถ้าเกิดว่าไฟดับก็จะเป็นสีเหลืองกระพริบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟสีแดง
ติดค้างหรือกระพริบก็แสดงว่ามีปัญหาเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้เป็นสีเหลืองแสดงว่าจ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์ได้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้แต่ว่าจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ครับถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟมาเขาจะมาสู่สถานะลายก็คือใช้ไฟจากไฟบ้านแล้วพร้อมจังหวะนั้นเขาก็ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย12โวลต์ควรจะขึ้นไปเต็มที่ 13.8 ผมทดลองจริงใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์แล้วนะครับเอามาสำรองไฟให้ที่ชั้น2สามารถที่จะสลับไฟระหว่างโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านได้ใช้งานได้ดีครับประจุเยอะดีใช้งานได้นิ่งๆเลยรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนครับ